ช่วงนี้นะครับตอนบนอากาศก็จะหนาวเย็นแต่ว่าทางใต้นะครับจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นพื้นที่ไหนต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษและพื้นที่ตอนบนนะครับจะมีอากาศหนาวเย็นนานแค่ไหนภาคใต้จะมีฝนตกกี่วันนะครับช่วงนี้เราจะไปสอบถามกับท่านวันชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับผมกับท่านอธิบดีครับตอนนี้อากาศหนาวเนี่ยเราจะสัมผัสได้กี่วันโดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนครับครับสำหรับประเทศไทยตอนบนอากาศหนาวนี่จะคงอยู่ถึงประมาณวันที่22นะครับก็คือวันศุกร์ก็ประมาณ1 สัปดาห์นะครับก็ยังเป็นโชคดีที่เรามีอากาศหนาวต่อเนื่องก็จะเป็นเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวครับช่วงนี้ทางเหนืออีสานนะครับค่ะที่ท่านบอกไปว่าหนาวต่อเนื่องถึงวันที่22นะคะอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยในประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะต่ำอยู่ลงที่กี่องศาคะถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานนี่อุณหภูมิบางพื้นที่จะคงเหลือตัวเลขตัวเดียวนะครับ7, 8, 9 องศาประมาณนี้นะครับก็ยังคงหนาวอยู่ได้อยู่นะครับนี่คือพื้นราบนะครับไม่ใช่บนยอดภูยอดดอยนะครับบนยอดภูยอดดอยก็อาจจะใกล้ๆศูนย์นะครับในช่วงนี้ครับโอ้ค่ะแล้วในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครล่ะคะกรุงเทพมหานครก็อยู่ต่ำกว่า20นะครับในช่วง2 วันข้างหน้าเมื่อเช้าบางพื้นที่ได้18ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้น17, 18นี้ก็ประมาณเช้ากรุงเทพมหานครจะยังคงได้อยู่เพราะโดยเฉพาะบริเวณปริมณฑลหรือบริเวณข้างรอบนอกนะครับอย่างเช่นเขตบางเขนดอนเมืองปทุมอุณหภูมิจะต่ำกว่าครับแล้วก็จะอุณหภูมิก็จะปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมครับครับหลังจากวันที่22ไปแล้วอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ก็ต้องรอตรวจสอบอยู่ว่าจะมีระลอกใหม่เมื่อไหร่ก็คาดว่าในช่วงปีใหม่น่าจะมีความกดอากาศสูงหรือมวลเย็นอีกระลอกหนึ่งลงมานะครับค่ะในช่วงปีใหม่ที่ท่านบอกว่าอาจจะมีระลอกใหม่เป็นลมหนาวเข้ามาอีกนะคะน่าจะเป็นอยู่ที่ในช่วงของวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะคะท่านคะตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ครับเพราะว่าเนื่องจากมันยังอีกค่อนข้างจะยาวปกติเราจะไว้ล่วงหน้าประมาณ7 วันนะครับหลังจากนั้นมันมีความโอกาสคาดเคลื่อนได้ก็เดี๋ยวไว้ใกล้ๆแล้วจะบอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าหลังจาก22ไปแล้วนี่จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกครับแต่ดูแนวโน้มแล้วก็น่าจะอากาศน่าจะปรับตัวเย็นใช่ไหมครับครับก็จะเย็นลงไปนะครับเพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงพีคแล้วก็คือปลายเดือนธันวาคมต้นเดือนมกราคมน่าจะเป็นช่วงพีคที่สุดของฤดูหนาวของแต่ละปีนะครับค่ะท่านคะอย่างพรุ่งนี้จะมีลมหนาวมาอีกรอบหนึ่งจะแรงเหมือนกับวันที่16 ธันวาคมที่ผ่านมาไหมคะรอบหลังนี่ความรุนแรงอาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมาแต่มันจะเติมลงมาของเก่าเย็นอยู่แล้วก็จะเย็นลงไปอีกอาจจะเย็นลงไปอีกได้ถึง2 ถึง 4 องศานะครับเพราะฉะนั้นก็กรุงเทพยังคงมีอากาศหนาวเย็นได้ต่ออีกหลายวันครับค่ะครับตอนนี้ขอไปที่พื้นที่ภาคใต้บ้างนะครับตอนนี้พื้นที่ภาคใต้ส่วนไหนพื้นที่ไหนเองตอนนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมครับก็พื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาที่ว่ายังคงเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการที่จะมีฝนตกเพิ่มเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็คงจะต้องระวังเรื่องน้ำป่าที่จะลงจากเขานะครับทั้งสัปดาห์เลยไหมครับครับก็ในช่วงต้นๆนี่นะครับช่วงจันทร์อังคารพุธเลยนะครับแต่หลังจากนั้นเราคาดว่าตัวกลุ่มฝนจะลงไปอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างตรงพรมแดนไทยมาเลนะครับครับค่ะอย่างพื้นที่ภาคใต้เองอย่างที่ท่านบอกไปหลายๆจังหวัดเลยมีพื้นที่ไหนอำเภอไหนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะสำหรับในเรื่องของฝนก็จะเป็นพื้นที่อย่างที่บอกก็คือนครศรีธรรมราชลงมานะครับยังมีความเสี่ยงเพราะพื้นที่แถบนั้นเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับเวลาฝนตกมาก็จะมีเรื่องของน้ำป่าที่ลงมาจากเขาครับท่านอธิบดีคือคลื่นลมในทะเลนะครับอ่าวไทยช่วงนี้ต้องระวังเพราะคลื่นจะสูง 2-3 เมตรนะครับพวกเรือสปีดโบ๊ทเรือท่องเที่ยวนี่ต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวช่วงใกล้ๆคริสต์มาสทุกปีใหม่นี่เดินทางท่องเที่ยวกันก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับครับแนวโน้มเนี่ยภาคใต้น่าจะมีฝนยาวไปจนถึงช่วงปีใหม่เลยป่ะครับก็ยังคงต้องระวังนะครับเพราะเรามองว่าตอนนี้มันมีหย่อมเพราะฉะนั้นมันเป็นพายุตัวหนึ่งที่ไคตัสกำลังเคลื่อนลงมาจากฟิลิปปินส์นะครับกำลังติดตามว่ามันจะลงไปพื้นที่ไหนถ้ามันลงไปพื้นที่ตอนภาคใต้ตอนกลางแถบสุราษฎร์นครเนี่ยความรุนแรงมันจะน้อยหน่อยเพราะว่ามันเจออากาศเย็นทำให้มันแห้งแต่ถ้ามันลงไปในพรมแถวชายแดนไทยมาเลเนี่ยอันนี้อาจจะมีผลหนักในภาคใต้ตอนล่างในช่วง23-24ไปแล้วนะครับค่ะผลกระทบอย่างที่ท่านบอกจะมีผลกระทบในด้านไหนยังไงบ้างถ้าเกิดเคลื่อนตัวอย่างที่บอกว่ามาไทยมาเลเนี่ยค่ะจ
คือถ้าไปพรมแดนไทยมาเลยคือภาคใต้ตอนล่างมันจะมีฝนตกหนักนะครับเพราะว่ามันจะอยู่พ้นอิทธิพลของลมหนาวนะครับเพราะฉะนั้นฝนก็จะเยอะและความรุนแรงก็จะเยอะกว่าแต่ถ้ามันขึ้นไปแถวภาคใต้ตอนกลางเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์อิทธิพลของลมหนาวอยู่นะครับจะทำให้พายุพวกนี้อ่อนตัวลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ไคตักเนี่ยที่อยู่ฟิลิปปินส์นี่เป็นโซนร้อนหรือว่าเป็น depression นะครับตอนนี้เป็นโซนร้อนอยู่ครับก็กำลังเท่าที่ตรวจสอบก็คือกำลังเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับแล้วทีนี้มันก็จะลอกขอบหนาวคือมันพวกนี้มันหนีหนาวนะครับมันก็จะไม่เข้ามาเข้าทางเวียดนามมันก็จะลอดลงเข้าสู่อ่าวไทยผ่านไปแล้วยวนเข้าในภาคใต้นะครับค่ะดูแล้วคาดการณ์ว่าจะมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนมั้งคะก็เราตีในแง่ว่าถ้ามันเป็นเข้ามาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำโอเคแล้วก็มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ความรุนแรงมันจะน้อยกว่ากรณีที่เป็นพายุเข้ามาครับค่ะอยากให้ท่านได้ฝากไปยังพี่น้องประชาชนเองแบ่งเป็น2 ส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่อาจจะประสบในเรื่องของปัญหาภัยหนาวหรือว่าพื้นที่ภาคใต้ที่อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของฝนนะคะท่านคะครับสำหรับประชาชนที่อยู่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนะครับช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะครับอุณหภูมิลดลงชัดเจนก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะคนหรือสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กพวกเป็ดไก่ก็ต้องให้ความอุ่นเพิ่มด้วยไม่งั้นเขาจะช็อกตายนะครับที่ต้องระวังมากที่สุดคือเรื่องของไฟอัคคีภัยนะครับเพราะว่าลมแรงๆอย่างนี้ถ้าเกิดจุดไฟไม่ระวังหรือก่อไฟไม่ระวังเนี่ยสามารถเกิดอัคคีภัยซึ่งจะรุนแรงมากเพราะอากาศแห้งแล้วก็ลมแรงส่วนสำหรับภาคใต้ในช่วงนี้ต้องนครศรีธรรมราชลงไปนะครับต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้นะครับและคลื่นลมทะเลก็แรงนะครับก็วันนี้ตรวจสอบเท่านี้ก่อนนะครับท่านอธิบดีครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับท่านอธิบดีวันชัยศักดิ์อุดมชัยนะครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาดูแล้วก็ภาคเหนือก็คงน่าจะหนาวไปทั้งสัปดาห์นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ราบนะในส่วนของภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกก็ดีอาจจะได้สัมผัสในเรื่องของเลขตัวเดียวนะนี่คือพื้นที่ราบแต่ในส่วนของยอดดอยหรือว่าภูเนี่ยอาจจะ0หรือว่าติดลบนะคะก็ส่วนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครที่ใจจดใจจ่อกับลมหนาวนะก็ต่ำกว่า20องศาแน่นอนอย่างเช่นพื้นที่บางเขนหรือว่าดอนเมืองด้วยแต่ระวังในเรื่องของอัคคีภัยด้วยในช่วงของหนาวแบบนี้ก็ช่วงนี้กรุงเทพ2 วันแน่ๆอยู่แล้วนะครับปีนี้ภูมิใจได้แล้วว่าหนาวแล้วแต่ว่าจะกลับมาอีกรอบนึงด้วยนะในช่วงของปีใหม่ซึ่งระลอกใหม่เนี่ยคือท่านอธิบดีบอกแล้วว่าอาจจะต้องประเมินก่อนนะครับว่าอิทธิพลเนี่ยที่มาจากทางเหนือเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนก็หวังว่าน่าจะแรงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องของอากาศหนาวเข้ามาเนี่ยช่วงตอนบนมันก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับใช่ค่ะส่วนพื้นที่ภาคใต้เองอย่างฝั่งตะวันออกนครศรีธรรมราชลงมาต้องเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำป่าที่มาจากภูเขาด้วยนะคะในวันจันทร์ถึงวันพุธนี้ก็คือ18 ถึง 20นี่เองนะคะแล้วก็ส่วนในผู้ที่ชอบเล่นเรือสปีดโบ๊ทต้องระมัดระวังด้วยในช่วงของท่องเที่ยวนี้หรือว่าปีใหม่ด้วยนะคะซึ่งหลังจากวันพุธเนี่ยก็จะเคลื่อนลงไปที่ภาคใต้ตอนล่างก่อนหลังน่าจะเป็นวันพุธพฤหัสศุกร์ภาคใต้ตอนล่างก็จะต้องเฝ้าระวังนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องของไคตักนะครับตอนนี้ทางกรมอุตุกำลังประเมินอยู่นะครับแต่คาดกันว่าน่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ผ่านเข้ามาก็อาจจะทำให้ฝนเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยในพื้นที่หลายพื้นที่ในภาคใต้นะครับ